Hello and welcome to our daily Gospel Truth Bible Study. สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ We're so glad you have joined us again. รู้สึกดีใจจริงๆเลยนะครับที่วันนี้คุณมาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา Well, this week the topic has been spiritual warfare. ในสัปดาห์นี้นะครับเรากำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณ We're talking about how we can withstand in the evil day. เราได้พูดถึงการที่เราเนี่ยสามารถยืนหยัดมั่นคงในวันอันชั่วร้ายได้ We have learned that spiritual warfare is a reality whether we like it or not. เราก็ได้เรียนรู้ความจริงไปแล้วนะคะว่าสงครามฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นไม่ว่าเราจะรู้สึกชอบใจกับเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ The word of God is truth. และถ้อยคำของพระเจ้าเองก็เป็นความจริงอยู่แล้ว The word of God reveals realities in the spiritual realm that we don't see with our eyes. เพราะถ้อยคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่คอยเปิดเผยให้เราเห็นว่าความเป็นจริงทางโลกฝ่ายวิญญาณมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเรามองไม่เห็นด้วยตาของเราไง And it shows that we have a spiritual enemy. แล้วก็เปิดเผยให้เราเห็นว่าเรามีศัตรูทางฝ่ายวิญญาณด้วย Who is actively working against our lives. ซึ่งเป็นผู้ที่คอยทำงานเพื่อจะโจมตีต่อต้านกับชีวิตของเราตลอดเวลาเลย It is also called the kingdom of darkness. แล้วอาณาจักรของมันก็ชื่อว่าอาณาจักรแห่งความมืด And so as believers, ในฐานะของผู้เชื่อนะครับ we are in a warfare. เราเองก็เหมือนกับอยู่ในสนามรบ But this is not to intimidate us. แต่ว่าความจริงตรงนี้มันไม่ควรจะทำให้เรารู้สึกกลัว This is just to help us know how we can deal with spiritual warfare in our lives. แต่ช่วยให้เรารู้นะครับและเราก็จะได้มีวิธีในการที่จะจัดการหรือว่ารับมือกับการงานหรืออาณาจักรแห่งความมืดในชีวิตของเรา And it's a very, very important revelation to have in our Christian life. เป็นการเปิดเผยความจริงที่สำคัญและเราก็ควรจะรู้ด้วยนะครับ when you deal with things in the spiritual, เพราะเมื่อคุณจัดการกับสิ่งต่างๆในโลกฝ่ายวิญญาณ you will see victory in the physical realm. คุณก็จะเห็นชัยชนะเนี่ยส่งผลออกมาสู่ชีวิตภายนอกของคุณด้วย Right. So this is not just a religious idea. ตรงนี้ไม่ได้เป็นแนวความคิดของศาสนาเท่านั้นนะครับ This is a reality of walking in the things of God. แต่เป็นความเป็นจริงสำหรับการดำเนินชีวิตในสิ่งต่างๆของพระเจ้า If we want to constantly walk deeper into the plan and the will of God and the purpose of God for our lives, ถ้าเราเองอยากจะเห็นชีวิตของเราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินต่อไปตามแผนการของพระเจ้าตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าวางไว้ในชีวิตของเรา then we must understand the nature of spiritual warfare and how to deal with it. เราก็จำเป็นต้องรู้จักลักษณะของสงครามฝ่ายวิญญาณด้วยนะครับแล้วเราก็ควรจะรู้วิธีที่เราจะจัดการกับมัน In Ephesians 6:13, which is the key text, ในข้อพระคัมภีร์เอเฟซัสนะครับบทที่6ข้อ13ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้ของเรานะครับ it says, "Therefore take up the whole armor of God that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand." เหตุฉะนั้นจงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้เพื่อท่านจะได้ต่อต้านในวันอันชั่วร้ายนั้นและเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่อย่างมั่นคงได้ So no matter what kind of evil day you have faced or are facing or will face, ไม่ว่าคุณจะเคยเจอหรือกำลังเจอหรือจะเจอต่อไปในอนาคตเกี่ยวกับวันอันชั่วร้ายยังไงก็ตาม God has given you everything to be able to stand and not fall and not be destroyed. ก็อยากจะให้คุณรู้และมั่นใจนะครับว่าพระเจ้าได้ให้ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดกับคุณแล้วเพื่อคุณจะสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงได้แล้วคุณจะไม่มีวันล้มลงไปหรือว่าไม่มีวันที่คุณจะถูกมารมันเหยียบย่ำแน่นอน So we've been talking about 5 things you must know to withstand every evil day. แล้วเราก็ได้พูดถึง5อย่างที่สำคัญซึ่งคุณควรจะรู้นะครับเพื่อจะช่วยให้คุณเนี่ยยืนหยัดอย่างมั่นคงในวันอันชั่วร้ายนั้นได้ The first one is this. อันแรกเลยก็คือ your weapons in God are superior to the devil's weapons. อาวุธที่คุณมีอยู่ในพระเจ้าเป็นอาวุธที่มีพลานุภาพมากกว่าของมัน The second one is this. และอันที่สองก็คือ that the devil is a defeated foe. มารเนี่ยมันเป็นศัตรูที่พ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบละ He's not powerful. มันไม่ได้มีพลังอำนาจอะไรเลย But he will lie to you and make himself look like he's powerful. แต่มันจะมาคอยโกหกคุณแล้วพยายามสร้างภาพทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีอำนาจอยู่ But when you know that he has been defeated at the cross, แต่เมื่อเรารู้ว่ามันพ่ายแพ้ไปแล้วที่กางเขนนั้น you can withstand in the evil day. คุณก็สามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงได้ในวันอันชั่วร้ายนะครับ Number 3, we learn that we have authority over the devil in Christ. และในข้อที่3นะครับเราเรียนรู้ไปว่าเราเองเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจนั้นแล้วในพระคริสต์ So we're not just flesh and blood. เราไม่ได้เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาข้างนอกอย่างเดียว But we are in Christ. แต่ตอนนี้เราเป็นผู้ที่อยู่ในพระคริสต์
And the very authority of Christ has been given to us. และสิทธิอำนาจของพระคริสต์ตอนนี้เนี่ยพระองค์ได้ทรงมอบไว้ให้กับเรา Number 4, we learn this. และอันที่4นะครับเราได้เรียนรู้ไปว่า That we must take responsibility to resist the works of the devil. เราเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบนะครับในการที่เราจะสั่งห้ามหรือต่อต้านกับการงานของมาร Because the authority came from heaven. เพราะสิทธิอำนาจนี้มาจากสวรรค์ But it's working in our lives now. แต่ตอนนี้เนี่ยสิทธิอำนาจนี้กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเรา But authority it'll produce no results until you use them. แต่สิทธิอำนาจนี้มันจะไม่เกิดผลดีอะไรเลยถ้าคุณไม่ใช้ And you must use the authority. คุณจำเป็นต้องใช้สิทธิอำนาจนี้ As the scripture says, resist the devil and he will flee from you. อย่างที่ข้อพระคัมภีร์บอกกับเรานะครับว่าให้เรานั้นน่ะสั่งห้ามยับยั้งมันแล้วมันก็จะหนีเราไป Think about this. Why does he flee from you? ทำไมมันต้องหนีคุณไปล่ะ When you use authority. เมื่อคุณใช้สิทธิอำนาจ Because he knows you have authority. เพราะมันรู้ไงว่าคุณมีสิทธิอำนาจจริง But if you don't know, แต่ถ้าตัวคุณไม่รู้ he will gain entrance and try to destroy your life. มันก็จะได้โอกาสที่จะเข้ามาแล้วก็ทำลายชีวิตของคุณนะ But every time you resist him, แต่ทุกครั้งที่คุณเองสั่งห้ามมัน whether his works come in the form of depression, fear, ไม่ว่าการทำงานของมันเนี่ยจะมาในรูปแบบของความซึมเศร้าหรือว่าความกลัว sickness and disease, ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆความรู้สึกหมดหวัง however he tries to come. ไม่ว่ามันจะพยายามเข้ามาด้วยวิธีไหนก็เถ When อะ you take authority and resist him, เมื่อคุณใช้สิทธิอำนาจและสั่งห้ามมัน he has no choice but to flee from มัน you. ไม่มีทางเลือกมีทางเดียวคือต้องหนีไปจากคุณไง That's an awesome truth. ตรงนี้เป็นความจริงที่สุดยอดจริงๆนะครับ On this last day, และในวันสุดท้ายนี้ we'll talk about the fifth thing you must know. เราก็จะพูดถึงข้อที่5ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณควรจะรู้ In order to withstand in the evil day. เพื่อคุณจะสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงในวันอันชั่วร้าย And it นั้น is this: you must walk in the truth. คุณจะต้องดำเนินชีวิตอยู่ในความจริง You must walk in the truth. คุณต้องดำเนินชีวิตอยู่ในความจริง Which means you must live by the word of God. นั่นหมายความว่าคุณต้องดำเนินชีวิตตามถ้อยคำพระเจ้า Right? First of all, you must know the word of God. คืออันแรกเลยนะครับคุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้าก่อน And you must commit to live by the word of God. แล้วหลังจากที่รู้แล้วคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะดำเนินชีวิตตามถ้อยคำ The word of God must become your belief system, must become your ถ้อย foundation. คำของพระเจ้ามันจะต้องเป็นรากฐานของชีวิตคุณและจะต้องกลายมาเป็นระบบความเชื่อแนวความคิดของคุณไปเลย Because remember, one of the greatest weapons of the devil อย่าลืมนะคะว่าอาวุธที่รุนแรงชิ้นหนึ่งของมัน is his lies. ก็คือคำโกหกของมัน But when you know the truth and walk in the truth, แต่เมื่อคุณได้รู้ความจริงแล้วเลือกที่จะดำเนินชีวิตตามความจริง then you can withstand in the evil day. คุณก็จะยืนหยัดมั่นคงในวันอันชั่วร้ายได้ The truth that you have from the word of ความ God จริงที่คุณมีจากถ้อยคำของพระเจ้า is one of the greatest weapons you have against the devil. มันจะเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งที่มีพลานุภาพมากและคุณใช้ในการต่อต้านกับมารได้ผลทุกครั้งเลย Even Jesus used this weapon against the work of the enemy. แม้แต่พระเยซูคริสต์เองก็ใช้อาวุธตรงนี้นะครับในการต่อต้านกับการงานของศัตรู Remember on the mountain จำได้ไหมครับว่าบนภูเขานั้น that the devil tested and tempted Jesus for 40 days. มารเนี่ยเข้ามาพยายามทดลองแล้วก็ทดสอบพระเยซูถึง40วัน Tempting Jesus to get what Jesus came to get but in the wrong way. พยายามที่จะมาล่อลวงให้พระเยซูเนี่ยได้รับหรือว่าทำในสิ่งที่พระองค์เสด็จมาเพื่อจะทำแต่ทำด้วยวิธีที่ผิดไง Yes, Jesus came to do those things. คือแน่นอนพระเยซูมาเพื่อจะทำสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว But he had to accomplish it by going to the cross. แต่พระองค์จะต้องทำตามวิธีของพระเจ้าโดยการยอมถูกตรึงบนกางเขน Not by bowing down to the ไม่ devil. ใช่ด้วยวิธีการไปยอมก้มหัวให้กับมาร And so the devil มารนะครับ twisted the word of God มันพยายามที่จะบิดเบือนถ้อยคำของพระเจ้า and tempted Jesus. แล้วก็เอามาล่อลวงพระเยซู But notice each time Jesus said it is written. แต่ทุกครั้งคุณเห็นไหมพระเยซูโต้ตอบกลับไปว่ามีเขียนไว้ว่า What was Jesus doing? พระเยซูกำลังทำอะไรเหรอ He was countering the lies of the devil with the truth of the word of God. พระองค์กำลังใช้ความจริงของถ้อยคำของพระเจ้าในการจัดการกับคำโกหกของศัตรูไง This is a perfect example of how to withstand in the evil day. ตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเกี่ยวกับวิธีการทำให้เรายืนหยัดอย่างมั่นคงในวันอันชั่วร้ายนั้น The devil's weapons is always lies. เพราะว่าอาวุธของมารมันก็คือคำโกหกตลอดเลย But when you know the word of God, you know the truth. แต่เมื่อคุณเป็นคนที่รู้จักถ้อยคำของพระเจ้ารู้ว่าความจริงของพระองค์คืออะไร And you respond with the
the truth แล้วคุณก็จะตอบสนองด้วยความจริงนี้เสมอ you'll always stand in victory นั่นคุณก็จะเห็นว่าคุณยืนอยู่ในชัยชนะตลอดเวลา so you must walk in the truth of God's คุณ word ต้องดำเนินชีวิตตามความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้า in 3 John 1:4 it says ใน3 ยอห์นนะคะบทที่1ข้อ4ได้บอกว่า I have no greater joy than to hear that my children walk in truth ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ข้าพเจ้าปิติยิ่งกว่านี้คือการได้ยินว่าบุตรทั้งหลายของข้าพเจ้าประพฤติตามสัจธรรม You know, the Apostle John had walked with God for so many years, and by the time he wrote this, he was at the end of his life. คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าอัครทูตยอห์นเนี่ยเขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้ามาหลายปีแล้วตอนที่เขาเขียนในหนังสือ1 2 3 ยอห์นเนี่ยมันเป็นช่วงบั้นปลายชีวิตของเขา And ละ he writes to his spiritual children. แล้วเขาก็เขียนไปถึงลูกทางฝ่ายวิญญาณของ And he เขา says, there is no greater joy that I have than to hear that my children are walking in the truth. เขาบอกว่าจริงๆไม่มีอะไรที่ทำให้ข้าพเจ้ามีความสุขมากไปกว่าการที่ได้ยินว่าลูกทั้งหลายของข้าพเจ้าเนี่ยดำเนินชีวิตตามความจริง Because John knew this. เพราะว่ายอห์นเขารู้ He knew that the weapon of the enemy is lies. เขารู้ว่าอาวุธอย่างหนึ่งของศัตรูก็คือคำโกหก And he knows that when children walk in the truth, they will always have victory. และเขาก็รู้ว่าถ้าลูกทั้งหลายของเขาดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงเนี่ยเขาก็จะมีชัยชนะ It's very interesting that it is in the book of John that he records what Jesus said. มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับว่าในหนังสือยอห์นนี่แหละเขาได้บันทึกเอาไว้ในสิ่งที่พระเยซูพูด Where Jesus said the devil is the father of lies. พระเยซูได้บอกว่ามารเนี่ยมันเป็นบิดาของการมุสา You know, John remembered what Jesus said and he wrote down in the Gospel of John. คือยอห์นเองเนี่ยก็จำได้ถึงคำพูดของพระเยซูเขาก็เลยมาเขียนบันทึกลงไปในหนังสือยอห์นไง So John had this revelation เพราะยอห์นเองเขาได้รับการเปิดเผยความจริง that the devil is the father of lies. ว่ามารมันเป็นบิดาของการมุสา And the only way that Christians can live in victory and walk in victory และวิธีเดียวจริงๆที่ทำให้คริสเตียนดำเนินชีวิตได้อย่างมีชัยชนะ is by walking in the truth. คือเขาต้องเลือกดำเนินชีวิตตามความจริงของถ้อยคำ Well, what does it mean to walk in the truth? แล้วมันหมายความว่ายังไงอะกับการดำเนินชีวิตตามความจริง First of all, it means that we know the Word of God. ก่อนอื่นนะครับคือหมายความว่าเราต้องทำความเข้าใจรู้จักกับถ้อยคำของพระเจ้าก่อน Secondly, it means that we are committed to living by the Word of God. แล้วอันที่สองก็คือเมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะทุ่มเทกับการดำเนินชีวิตตามความจริงนี้ Thirdly, it also means that we respond with the Word of God. แล้วอันที่3ก็คือเมื่อเราเจอกับสถานการณ์ทุกอย่างเราต้องตอบสนองตามถ้อยคำของพระเจ้า That's why it's so important that we know the Word of God. จึงเป็นเรื่องสำคัญมากคุณเห็นไหมครับว่าเราต้องรู้จักถ้อยคำของพระเจ้านะครับ Because we cannot walk in the truth without knowing the Word of เพราะ God. ถ้าเราไม่รู้จักถ้อยคำของพระเจ้ามันก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราบอกว่าเราจะดำเนินชีวิตในความจริง So actually we can say like this. ในความเป็นจริงแล้วเราสามารถจะพูดแบบนี้ได้ The นะ Word คะ of God is our greatest weapon. ว่าถ้อยคำของพระเจ้านี่แหละเป็นอาวุธที่ทรงพลานุภาพที่สุดละ You know, the Bible says พระคัมภีร์บอกว่า that the Word of God is like a actually it says sharper than a double-edged sword. เพราะในพระคัมภีร์บอกว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นดาบสองคมเลยนะครับ It's a belt of truth. แล้วก็เป็นเข็มขัดแห่งความจริง It's the shield of faith. เป็นโล่แห่งความเชื่อ It's the breastplate of แล้ว righteousness. เป็นเสื้อเกราะแห่งความชอบธรรม You know, all the armor that is mentioned in the book of Ephesians อาวุธทุกชิ้นนะครับที่ได้ระบุไว้ในเอเฟซัส actually is the Word of God. จริงๆทั้งหมดรวมกันเนี่ยคือถ้อยคำของพระ Because เจ้า when แหละ you know the Word of เพราะ God, เมื่อคุณรู้จักถ้อยคำของพระเจ้า you know you're righteous. คุณก็จะรู้ไงว่าคุณเป็นคนชอบ When ธรร you ม know the Word of เมื่อ God, คุณรู้จักถ้อยคำของพระเจ้า you're wearing the belt of เท่า truth. กับคุณเองก็กำลังสวมเข็มขัดแห่งความจริง When ไว้ you know the Word of เมื่อ God, คุณรู้จักถ้อยคำของพ you're ระเจ้า wearing the helmet of คุณก็ salvation. เท่ากับเป็นการสวมหมวกเหล็กแห่งความรอด When ก็ you คือ know, ความชอบอา when ข่าว you ประเส know ริฐ the Word of God, เมื่อคุณรู้จักถ้อยคำของพระ you're เจ้า holding the shield of faith. คุณเองก็กำลังถือโล่แห่งความเชื่อ When อ you ยู่ know the Word of เมื่อ God, คุณรู้จักถ้อยคำของ you're พระเจ้า wearing the shoes of the gospel of peace. คุณเองก็กำลังสวมรองเท้าแห่งข่าวประเสริฐแห่งสัน So ติสุข basically, the armor is actually the revelation of the Word of คือ God. โดยความเป็นจริงแล้วอาวุธทุกชิ้นก็คือการเปิดเผยความจริงที่คุณได้รับจากถ้อยคำของพระเจ้า See, นั่นแหละ that's why if you want to withstand in the evil นี่ day, คือเหตุผลว่าถ้าคุณเองอยากจะยืนหยัดอย่างมั่นคงในวันอัน
ชั่วร้ายได้ You need to walk in the truth. You need to know the word of God. คุณจำเป็นต้องรู้จักถ้อยคำของพระเจ้าและคุณจำเป็นต้องดำเนินชีวิตตามถ้อยคำ So this week we have shown you from the scriptures. ทั้งสัปดาห์นี้นะครับเราได้เปิดเผยให้คุณดูไปแล้วจากพระคัมภีร์ There's a warfare in our lives. ว่ามันมีสงครามเกิดขึ้นในชีวิตของเรา There is an enemy that is actively working against มันมีศั us. ตรูที่คอยทำงานอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะเพื่อจะโจมตีชีวิตของเรา But don't be afraid. Don't be discouraged. แต่ไม่ต้องรู้สึกท้อใจไม่ต้องไปรู้สึกกลัวมันเลย The Bible says, "He that is in us is greater than he that is in เพราะ the พระคัมภี world." ร์บอกว่าผู้ที่อยู่ภายในเรานั้นยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลกนี้ Let him do whatever he wants to คือมัน do. อยากจะทำอะไรก็ปล่อยมัน We have greater weapons. ให้เรารู้ว่าเรามีอาวุธที่รุนแรงกว่า We มัน have แล้วกัน authority in Christ. เราเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจ We ใน have พระคริสต์ Jesus living on the เรา inside มี of พระเย us. ซูอาศัยอยู่ในเรา And no matter what, ไม่ว่าจะเกิด we อะไร can ขึ้น stand and claim our victory in ให้เรา Christ. มั่นใจเลยว่าเรายืนหยัดอย่างมั่นคงและประกาศถึงชัยชนะของเราในพระคริสต์ได้เลย Let's pray ให้ together. เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ Father, we thank you that by your word you have taught us so many wonderful things throughout this week. พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่โดยถ้อยคำของพระองค์ได้ทรงสอนอะไรเรามากมายเลยภายในสัปดาห์นี้ We receive these revelations เราขอรับเอาการเปิดเผยความจริงนี้ and we commit to walk in these truths. แล้วเราตัดสินใจว่าเราจะดำเนินชีวิตตามความจริงนี้ด้วย Thank you ขอบคุณ that พระอ your งค์ word is the truth. ที่ถ้อยคำของพระองค์เป็นความจริงเดี่ยว In Jesus' name. ในพระนามพระเยซู Amen. Well, God bless you. Have a wonderful weekend. ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับและมีความสุขมากๆในวันหยุดนี้ We'll นะครับ see you again next time. เราจะพบกันใหม่นะครับ